สงสัยไหมคะว่าทำไมกุ้งแห้งที่ดีราคาถึงแพง กุ้งแห้งแถวๆนี้เนาะที่มีความพิเศษคือมันจะเป็นกุ้งธรรมชาติ ไม่ใช่กุ้งที่เขาเลี้ยงในบ่อที่เขาเลี้ยงให้อาหารอะไรแบบนั้นนะคะ โอ้โห เพราะว่ากว่าเราจะได้กุ้งแห้งมาแต่ละกิโลสิคะ ขั้นตอนเยอะมาก รสชาติที่ไม่ปรากฏตัวนะคะ เหมือนกับเป็นรสชาติที่ทำการปิดทองหลังพระ เรามองไม่เห็นค่ะ แต่ถ้าเผื่อว่าขาดไปเนี่ยลดเพี้ยนเลยนะคะ สิ่งที่นิ่มกำลังพูดถึงเนี่ยค่ะเป็นเครื่องปรุงก้นครัวไทย ที่เราไม่ค่อยจะเห็นตัวตนหรือว่าให้ความสำคัญ แต่ให้รสชาติที่กลมกล่อมเป็นเสมือนผงชูรสที่มาเป็นตัว สิ่งที่นิ่มกำลังจะพูดถึงก็คือกุ้งแห้งค่ะ กุ้งแห้งสำคัญอย่างไรทำอย่างไร ให้รสชาติอย่างไรกับอาหารไทย เรามาค้นเรามาคุยเรามาชิมกันค่ะ การทำกุ้งแห้งเป็นภูมิปัญญาของชาวบ้านที่อยู่ใกล้แหล่งลุ่มน้ำและพื้นที่ประมงเพื่อเก็บรักษาอาหารค่ะ กุ้งแห้งเป็นเครื่องปรุงที่นิยมใช้ในอาหารหลากหลายทำให้ต้องมีการผลิตแบบอุตสาหกรรมเพราะประหยัดทั้งเวลาและแรงงาน แล้วก็ยังได้ปริมาณทันใจด้วย แบบนี้ก็จะมีเปลือกติดอยู่ แล้วก็คุณสมบัติที่ดีของมันก็คือว่าถ้าเผื่อเอาไปทำผัดไทย มันก็จะซับน้ำซอสซับน้ำผัดไทยพอเคี้ยวแล้วมันก็จะกรอบๆนุ่มๆเนาะอย่างอันนี้ก็จะเป็นกรอบๆเปลือกใสๆน้ำปลาหวานก็โอเคนะทำน้ำปลาหวานซื้อกุ้งกับแม่ค้าที่เจรจาได้แล้วให้ชิมเนี่ยมันคือความสุขในการซื้อกุ้ง เมื่อกี้นี้นิ่มชิมกุ้งตัวใหญ่ที่อยู่ในปากนะคะทั้งนุ่มทั้งแน่นเป็นกุ้งจากมหาชัยจืดหวานเนื้อกุ้งนุ่มแล้วก็แน่นเคี้ยวมันมาก แต่ที่น่าเป็นห่วงก็คือการทำกุ้งแห้งแบบธรรมชาติหายากมากขึ้นค่ะ ที่บ้านสาขลาสมุทรปราการนะคะยังมีครอบครัวหนึ่งที่ทำกุ้งแห้งด้วยแสงแดดอยู่ มันหลายขั้นหลายตอนมากกว่าจะได้กุ้งแห้งที่ดีแต่ละตัวแต่ละกิโลนะคะและที่สำคัญคือที่ทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำในกระบวนการแล้วเนี่ยแทบไม่มีอะไรสูญเสียหรือว่าทิ้งหายไปเลยนี่มันคือเสน่ห์ของกุ้งแห้งที่เราหอมกลิ่นแดดแล้วเนื้อก็แห้งจริงๆธรรมชาติยายช่วย ครอบครัวของบ้านตาวงพี่สำเนียงพี่ใส่ใจทำกุ้งแห้งกันมานานกว่า50 ปีแล้วค่ะ แต่วันนี้มีการทำน้อยลงเพราะกุ้งธรรมชาติหายากมากขึ้น นี่คือกุ้งไซส์ที่ใหญ่แล้ว แต่กว่าจะได้กุ้ง1 กิโลกรัมที่เป็นกุ้งแห้งตากแดดเนี่ยจะต้องใช้กุ้งสดมากถึง10 กิโลกรัมหรือ9 กิโลกรัมคือต้องทำกันทั้งครอบครัวไม่ว่าจะเป็นการตากถ้าเผื่อฝนตกก็ต้องยกเข้ามาจะยกคนเดียวก็ไม่ไหวตากเสร็จแล้วก็ต้องมาร่อนเสร็จแล้วก็ต้องมาคัดเสร็จแล้วก็ต้องมาตัดเนี่ยค่ะมันทำให้การกินกุ้งแห้งที่คุณภาพดีที่นี่อร่อยแล้วอร่อยขึ้นไปด้วยเมื่อเราได้รู้เบื้องหลังของเขา
การเลือกที่เรื่องมากเพื่อสนับสนุนผู้ผลิตที่รักษาธรรมชาติของอาหารและสิ่งแวดล้อมทำให้เรามาถึงชุมชนบ้านเนินกลาง บางสะเก้า จันทบุรี ที่ชุมชนนี้กับป้าโตยังทำกุ้งแห้งกินกันเองอยู่ ตั้งแต่จับกุ้งจากแม่น้ำจนกุ้งแห้งกลายเป็นอาหารเข้าปากเราค่ะ ก็ไปหากุ้งงมกุ้งงมอะไรกันอย่างนี้ ไปส่งกุ้งงมกุ้งมาทำเป็นเหมือนเป็นอาหารของเราเอง แล้วเหลือจากที่เราเนาะเราเก็บไว้เรากินไม่หมดเราก็แบ่งขายเป็นรายได้ได้ด้วยอะไรประมาณนั้นนะคะคือกุ้งแห้งแถวๆนี้เนาะที่มีความพิเศษคือมันจะเป็นกุ้งธรรมชาติ ไม่ใช่กุ้งที่เขาเลี้ยงในบ่อที่เขาเลี้ยงให้อาหารอะไรแบบนั้นนะคะแต่เวลางมกุ้งคือมันต้องใช้วิธีนั่งถ้าน้ำเยอะน้ำมันท่วมเราก็งมไม่ได้ อันนั้นเขาจะใช้มือจับเลยค่ะเขาใส่ถุงมือก็ใส่ถุงเท้ากันว่าลงไปแล้วอะไรมันจะตำเท้าแล้วกุ้งหรือปลามันจะตำมือก็ใช้วิธีอย่างนั้นเลยแล้วก็ใช้วิธีเวลางมเขาจะเอามือลูบไปกับดินพอเจอตัวกุ้งมันจะรู้สึกอยู่ในอุ้งมือเขาก็จะกำขึ้นมาคือความสดของมันอย่างหนึ่งคือว่าเรางมมาได้เนี่ยเราจะไม่ผ่านการแช่น้ำแข็งไม่อะไรเลยค่ะงมมาได้พอได้มาถึงแล้วก็มาล้างมาต้มมานึ่งอะไรประมาณนั้นเลยค่ะถ้ากุ้งแห้งที่ดีเวลาเราต้มเราต้องไม่ใส่เกลือต้มกับน้ำเฉยๆนี่แหละหรือนึ่งอย่างที่นึ่งให้ดูก็ไม่ใส่เกลือเลยมันจะมีความเค็มถ้ากุ้งบางที่ไม่รู้เขาใส่เกลือหรือเขาเอาน้ำจากคลองมาต้มหรือเปล่าบางครั้งเนื้อมันจะเค็มมากเลยนะมันเค็มแล้วอันเค็มถ้าความเค็มเยอะเนาะเวลาเราตากแห้งแล้วยังไงมันก็จะไม่สนิทมันจะชื้นๆคือความเค็มมันจะออกพอเอาไว้มันจะคืนตัวกุ้งแห้งมันจะแลมีความชื้นแต่อันนี้เก็บไว้มันก็ไม่มีความชื้นมันจะแห้งสนิทไปเลยค่ะแล้วเราสัมผัสความรู้สึกเนาะอันนั้นมันเหมือนถ้ามันแห้งมันจะแลเก้ามืออันนั้นมันจะแลเราจับมันจะแลเหมือนมันติดมือหน่อยๆยังไงก็ไม่รู้บอกไปถูกเนาะอย่าเลือกที่มีสีแบบเหมือนสีแดงเข้มนะเขาเหมือนเขาจะใส่สีบ้างเปล่าอันนั้นก็ไม่แน่ใจเนาะแต่อย่างกุ้งแห้งที่บ้านเราเนี่ยสีคือไม่มีการใส่ขั้นตอนสุดท้ายก็คือต้องชิมป้าโตเก็บของรอบบ้านมาทำเป็นยำมะม่วงข่าอ่อนกุ้งแห้งมะม่วงแก้วเปรี้ยวข่าอ่อนบีบน้ำออกขยำกับน้ำปลาตำกุ้งแห้งแล้วก็โรยหน้า นิ่มลองเลยได้ไหมคะได้เลยอันนี้เป็นสิ่งที่ไม่เคยทานมาก่อนลองเลยค่ะในการเอากุ้งแห้งข่าอ่อนแล้วก็มะม่วงมาผสมกันตรงนี้ดมแล้วน้ำลายจะไหล คือความหอมของข่ากับความหอมของกุ้งแห้งเนี่ยมันทำให้สลัดจานบ้านๆน่ะเป็นสลัดที่มันหรูหราสำหรับคนอย่างนิ่มข้าวกุ้งแห้งกิโลละ 2,000 ด้วยที่มันอร่อยเนี่ยความแพงเรารู้แล้วเดี๋ยวเราจะลองเอากุ้งแห้งพื้นบ้านของเราเนี่ยเอาไปให้พวกเชฟแบบที่ป้าดูในโชว์พวกเชฟกระทะเหล็กหรือเป็นเชฟที่เขาทำอาหารเขาลองทำอาหารแบบว่าคิดเมนูสร้างสรรค์จากกุ้งแห้งเนาะจะทำอะไรบ้างนอกจากที่เราทำใช่ไหมใช่ตบเลยสุดยอด คนนี้รู้จริง ถึงจะมาครัวอิตาเลียนนะคะกุ้งแห้งก็มาอยู่ในเมนูพาสต้าซอสกุ้งแห้งเริ่มที่ของแห้งค่ะตำในครกตามด้วยมะเขือเทศ
โอลิฟดำ ลูกเคเปอร์ น้ำปลา มะนาว และก็พริก I never used to in my recipe. มันน่าสนใจมากเลยที่ลูก้ายังไม่ยอมเอากุ้งออกจากครก เพราะว่ากุ้งเนี่ยถ้าอยู่ในส้มตำเนี่ยก็จะอยู่ในครกเขาก็ยังให้กุ้งแห้งอยู่ในครกอยู่เหมือนเดิม ทีนี้เนี่ยก็จะเอาเส้นพาสต้าที่เราทำนะคะ ขอชิมก่อนเนาะ ร้อน ใส่ มาก ลงไป แล้วก็ผสมแทนที่จะเป็นมะละกอใช่ไหมมันก็กลายเป็นเส้นพาสต้าแทนeven pasta is already delicious เนอะเครื่องปรุงที่เราเห็นเนี่ยค่ะเขาไม่ต้องผ่านความร้อนเลย สามารถทำเป็นน้ำสลัดสดๆได้ จะว่าไปก็คล้ายๆกับน้ำยำผสมกับส้มตำด้วยกันนะ โอ้โห professional มาก ถ้าทำนี่คือสมัครร้านส้มตำร้านไหนนี่ก็ต้องโด่งดังแน่นอน Yes. I will call this pasta Bangkok to Rome. กรุงเทพถึงกรุงโรม ว้าว Yeah. Okay, here's a plate. โอ้แทนที่มันจะเป็นชีสใช่ไหมคะ เราก็โรยกุ้ง ไม่ใช่ อันนี้กุ้งแห้ง I know. Wash it. อืม No, vabbè. อืม Ciao, ciao. Fantastic. delicioso Dai, for. ว้าว ไม่อยากเชื่อเลยว่ามันจะเข้ากันได้ดีอ่ะ มันมีคือน้ำซอสจากมะเขือเทศอะค่ะ มันได้กุ้งแห้งที่แบบโรยตัวลงไป แล้วก็ดูดน้ำขึ้นมา พอเวลาเราเคี้ยวปุ๊บทุกสิ่งทุกอย่างมันจะแบบวิ่งปูดปาดอยู่ในปากของเราอ่ะ สุดยอดลูก้า You see, not strong, elegant, delicate, and Elegant. really elegant and Tasty. mature